วัสดีค่ะสวัสดีครัสวับสดีพี่น้องชาวแฟนเพจค่ะแล้วก็ YouTube ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานพาลุยลุยทุกไม้ค่ะพี่น้องเห็นนางอยู่ในป่าจังสีกะคือเก่าค่ะเหมือนเก่าเหมือนเดิมเก็บเห็ดค่ะพี่น้องมือนี้ก็มาสัมไม้เก่าค่ะไม้เห็ดแดงก็ค่ะพี่น้องโอ้มือหวานน้องหนึ่งกินพี่น้องว่าหวานค่ะค่ะทั้งหวานทั้งแข็งทั้งกรอบพี่น้องแซ่แซ่บบอีหลีจ้ะยอมรับเลยแซ่บแห้งข้างล่างอุ้ยมดแดงกำลังดีเนาะว่าท่านได้เท่าค่ะพี่น้องว่านหนึ่งดอกเท่าๆกันยังแสบค่ะเนี่ยไว้หวานะนหวานจ่อยๆอยู่เนาะแสบก็กอใหญ่ค่ะพี่น้องกอก้อนหน่อยใหญ่มันจะเพื่อนๆน้อยๆเนาะแต่ว่ากอหน่อยนี่แสบก็กอใหญ่ค่ะแหกมาดูหวานกันนะต่อเด้อพี่น้องกำลังงามค่ะพี่น้องว้าว หวานแล้วเขามือเขาเบิ่งมาเลยเด้อกำลังขึ้นว่าไงดอกส่งมางามเนาะแมงกินไงค่ะแมงทับแต่ว่าแสบเลยพี่น้องดอกแข็งๆอย่างที่ใส่ได้จ้ะ อุ่น2 ปีออกมาว่ามือว่านบ่เห็นเด็กว่านจะเอาเท่านี้กำลังกินเงินอยู่ฟ้าทั้งหมดดีกว่าขึ้นมันออกกำลังงามกำลังเนาะขนาดเป็ดจีค่ะพี่น้องขึ้นมาใหม่ค่ะขึ้นใหม่ค่ะพี่น้องสีหยอดกุมารอีกแล้วไม้เก่าไม้เดิมพี่น้องเจี๊ยครับพะเยาจ้ะมันไม่ได้จีได้ไงจีหลายออกมาใหม่เนาะมือว่านเอาดอกบาน มือว่านเอาดอกเทาดอกบานนี่พ่อดอกกีค่ะทรงหมันได้มันในห้องเนาะเรื่อยๆเนาะไอจีนะเห็นเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้องแสบแล้วมันแสบอีกแล้วจีนงามมากเลยลื่นนิดหน่อย
กงหนึ่งละแกงหน่อยหนึ่งละ หมู่บ้านเอาดอกบานค่ะพี่น้องอันนี้เอาจีค่ะ ใบหนึ่ง ขึ้นมาไหม ใบหนึ่งลูกสอง ใส่ นั่นละ ขึ้นมาไหม อู้เดี๋ยวจะเสียเนาะเงาะเลยนี่ กรอบกรอบหวานๆพี่น้องพี่น้องแดงกอเด้อจ้ะพี่น้อง แดงแซ่บ แดงกอเมืองเหนือค่ะ หวานขนาดจ้ะแซ่บอีหลี แข็งดีเลย หวานบ่เห็นค่ะมันนี่ งอกเอาคนเนาะมาได้เนี่ยโอ้โหอยู่ด้วยนะ เสียดายเนาะเมื่อวานบ่เห็นค่ะพี่น้องแล้วนิดหาผู้เดียวบ่ทั่วแต่มารถเรากะถ้าหักเราใหม่ค่ะ นี่ ได้เลยค่ะพี่น้องได้เลยตายยกไปค่ะนะยังแข็งดีอยู่จ้ะหนึ่งแซ่บๆค่ะดอกบานๆเลยจำน้ำพริกซีฟู้ดค่ะพี่น้องเปรี้ยวหวานๆจ้ะ อยู่ตรงซีฟู้ดดอกตามเขาก็ได้ เอากระตำซีฟู้ดเนี่ยตำเองกันละเปรี้ยวหวานๆนั่นแหละ ทำให้มันขึ้นแซ่บแท้ การเอา อะไรบ่นี่ บ่เปื่อยแล้วเสียดายค่ะขึ้นเข้าไปว่าไม่ลงจับใช้เห็นกำลังแตกขี้ดินขึ้นเลยค่ะพี่น้องโอ้ยเหม็นหูเอามาเลยนะน้องเจาะ เยอะดอกเยอะงามครับ กำลังแตกขี้ดินขึ้นค่ะเป็นลาแล้วมื้ออื่นก็ขึ้นอีกเลยนะ ขึ้นอยู่เรื่อย นี่นะคือวงเอาหมู่บ้านกะ ๆโมเมนต์หลักออกอีกว่ะ กะเอาวังหนึ่งเลย ว้ วันเทิงหมดนะ มึงที่ใดมูใหญ่ กั น่ะ กเฮากัจังไปเบิ่งไตกันมากสิครับพี่อันเน่ากับนี่เนาะอันเน่าอันบานอันกำลังขึ้นให้เราอันนี้เท่านะวันมาแข็งได้ไหมเปื่อยโอ้เป็นลาแล้วอีกดอกนึงนี่ดอกเป็น บา แข็ น ง ใหญ่ ดี แต่ว่าใส่ได้อยู่ค่ะ แน่นอยู่มีไข่อยู่แถวเกี่ยวมันตรงไหน น่าสนใจ ที่ดอกหนึ่ง
นอนแทะนะครับพี่น้องพี่นาเลครับพี่น้องสองดอกกำลังงามครับทำไมตั้งจีแค่นี้สวยอยู่กำลังจีขึ้นมาเลยพี่น้องแมงกัดกินดีดีครับพี่น้องมันหวานเนาะเอออะไรแมงกัดสิมากเลยไหนวะนี่ยิบไหมเนี่ยเฮ็ดหน้านวลแต่โอ้ยเบิ่งขาไหม นี่เนาะ ขอเฮ็ดไข่อะไรเนาะ3-4 ดอกค่ะงามเนาะเจาะก่อนนะคะคนนี้เหลือเป็น10%ของดอกค่ะพี่น้องเกี่ยวยาวๆอยู่ จุ่ม อ๋อมือหอยเลย3-4 ดอกค่ะอยู่นี่
ใส่ได้อยู่เต่าหมดแล้วเต่าหมดแล้วค่ะเป็นดอกนึงแป้งแล้วเนาะนี่ดอกหนาเห็ดไข่ไม่ได้ชะลาผักเลยพี่น้อง ได้ โอ้ เยอะสั่น นิดก็ได้ดอกนี้ตรงนี้แข็งดีค่ะกันกอมูหนึ่งค่ะพี่น้องนั่งกินดูก้อนนะคะอยู่ในเงาไผ่ค่ะพี่น้องให้ดำมากสวยเงาหมดแล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่ทัน นี่แหละหุ่นเอาเลยหุ่น โอ้ยเหยียบครับ มีซองกุนเลยนี่เราเนี่ยเอาได้ยังนี่ดีบ่ได้อยู่ว่าบ่ได้เสียดายดิมูยังงงเลยจ้ะงงเลยค่ะ ไก่เบตองโอ้ยแต่เห็ดบานค่ะมันนั่นจุ่มค่ะ
หนึ่งครับพี่น้องโอ้ยังเจาะมันนะอะไรก็จีขึ้นน้อยยังได้อยู่บุญ ได้อยู่ขันดอกมันแข็งก็บ่โดด พอเฮ็ดไข่ค่ะพี่น้องกำลังขึ้นเป็นไข่ค่ะพี่น้องดอกนี้บานค่ะใหญ่ก็มูจ้ะมีอยู่บารถหุ่นบารถเราก็หาอยู่ค่ะได้จักดอกยังไปยังมาบ่เฮ็ดกันพี่น้องยังหาทางออกค่ะโอ้ยยังไกลแห้งค่ะมื้อนี้อยากเท่ามาละสวัสดีครับนี่กะ สวัสดีเราได้ครับ รอบแรก รอบสิกลับ มาจิกลับแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดแดงก็ล้วนค่ะกะเพิ่งไว้หนุ่มไว้ทำงานไว้ชราเนาะมีสู้ไว้ค่ะพี่น้องแต่ได้ก็ขอบคุณเด้อค่ะ ทุกๆการรับชมค่ะ ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์จ้า หลายๆทุกการติดตามครับ โอ้ แน่ ไปหอย โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะคลิปนี้สาวนิดกับบารถกับสีเก้าคำว่าสวัสดีจ้า ครับ